สวัสดีครับวันนี้มาฟังเสียงนกเขาใหญ่ในกรุงเทพกันนะครับเสียงค่อนข้างใหญ่เลยนะครับเสียงดีด้วยครับไม่กลัวคนนะครับนกในเมืองจังหวะดีเลยทีเดียวนะครับเสียงดีครับเห็นแล้วอยากได้เลยครับลงปลูกดีมากเลยครับครับขอจบที่คลิปเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ